สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกขิงค่ะอันนี้ขิงเล็กๆนะคะเนี่ยพอไว้เต็มล้อยางค่ะเดี๋ยวจะย้ายเอาไปลงอีกยางหนึ่งค่ะอันนี้คือเพาะไว้ก่อนยังไม่ได้ปลูกจริงๆเพราะว่าถ้าปลูกแล้วมันต้องปลูกห่างๆหน่อยนึงมันก็จะเปลืองน้ำลดนะคะก็เลยเพาะรวมๆไว้ก่อนเดี๋ยวจะแบ่งเอาไปลงอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่ค่ะเริ่มแตกแล้วค่ะเพื่อนๆเพาะเขาไว้ต้องเอาแบบเว้นระยะตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้วันนี้ไม่ได้เอาขากล่องมาค่ะเพื่อนๆแต่ขุดง่ายค่ะเนี่ยดินมันฟูมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่หัวสีแดงเลยเว้นระยะอย่างเหมาะแล้วก็เอาตรงนี้มีเพี้ยด้วยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆขุดไม่ยากค่ะเพื่อนๆดินฟูมากเลยค่ะปลูกไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆปลูกขิงปลูกข่าในล้อยางค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะดินฟูมากเลยนี่คือปลูกหอยเนาะปลูกหอยได้แล้ว3ต้นต้องเว้นระยะนี่ก็ได้ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆขิงเล็กก็เอาไปผัดไก่ผัดขิงอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆโอเคอยู่มีขิงใหญ่อยู่ร้อยยางนึงแต่ไม่เยอะเท่าไหร่น้อยแต่ขิงเนี่ยเยอะมากเลยงอกง่ายค่ะขิงเล็กๆเนี่ยเอาแต่ยังไม่เคยกินที่เขาเอาต้นเล็กๆไปกินกับส้มตำอะไรประมาณเผ็ดค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะหลากเยอะแล้วแตกสีแดงสวยจังเลยเอาสักกี่ต้นดีเป็นระยะเดี๋ยวเขาก็แตกก็เต็มล้อยางเลยค่ะเพื่อนๆเอาอันนี้ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องซื้อว้าอันนี้หลุดกระจุยกระจายเลยเท่านี้ก็น่าจะเดี๋ยวก็เต็มล้อยางแล้วล้อยางเดียวก็ไม่พอแล้วค่ะเพื่อนๆต้องแยกหลายๆล้อยางค่ะนี่ก็กบไว้เหมือนเดิมตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเตรียมไว้แล้วแดดก็ร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆได้มา1 26 7แบ่งก่อนกระจายหลุมตรงนี้แมงลักงอกก็ไม่เอาเขาออกค่ะเอาไว้ให้เขาอยู่ด้วยกันก็ได้เป็นไรประมาณตรงนี้ตรงนี้น้ำท่าก็ลำบากครับเพื่อนๆแต่ช่วงนี้ฝนกำลังจะมาแล้วก็ปลูกใส่ล้อยางไปนี่เน้นปลูกผักอยู่ในพวกเป็นหัวก็ดีค่ะโอเคอยู่แล้วก็มีขิงมีข่ามี
ก็หวานมีข้าวมิ้นขาวด้วยค่ะเพื่อนเพื่อนขาก็เยอะละพอกินละโอเคอยู่อุ้ยมีหญ้าด้วยประมาณนี้ตรงนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะปลูกขิงในล้อยางนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะคะที่กลับเข้ามากับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ